อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับอยู่กันในเกมกันนะฮะ ROV นะครับเซิร์ฟไทยของเรานั่นเองตอนนี้อยู่กับผมนะครับ Quick Cup Channel วันนี้ผมจะมาเล่น Butterfly นะน้องเนยของเรานะครับผมไม่ได้เล่นมาเป็นเดือนแล้วนะเพราะว่าผมซื้อแพนด้ามาก็ไม่ได้เล่นน้องเนยเลยนะนี่ครับแล้วก็ของที่ผมออกจะประมาณนี้นะเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องเนยผมไม่รู้ว่าไอซีซั่น4เนี่ยมัน ของต้องออกใหม่หรือเปล่านะแต่นี่ผมก็ตามซีซั่นที่แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูว่าน้องเนยของเราจะเป็นยังไงนะผมไม่ได้จับมาเป็นประมาณ1 เดือนเลยนะถ้าเล่นไม่เก่งยังไงก็อย่าว่านะครับผมจะไม่เล่นในโหมดลงแรงนะผมเพราะผมไม่ได้จับมันไงก็กลัวจะโดนด่าด้วยเพราะลงแรงเนี่ยเขาจะซีเรียสกันเยอะนะผมจะไม่เล่นขำๆมาเล่นให้ดูขำๆนะใน 5v5 นะครับโหมดปกตินั่นเองเบทเทิลปกตินะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงนะครับจะตัดเข้าไปในเกมเลยนะนะครับนี่นะ ตอนนี้ก็มีนะครับทีมของผมรอเลี้ยวผมเล่นบัตเตอร์ไฟเดี๋ยวตัดไปดูนะครับในเกมว่าจะเป็นยังไงนะนะครับตอนนี้ทีมของเราก็มีทางด้านของทาร่านะแล้วก็อลิเตอร์แล้วก็ผมเล่นบัตเตอร์ไฟนะครับแล้วก็ยอนเลโป้นะหรือว่าโลโบของเขาก็มีซิลมีหน้ายอนและโอ้โหมูลาดนะฮะแล้วก็มาลอดนะร่างสกินเลยดอนมาเลยของก็เป็นมูลาดฟาร์มนะของผมว่าบัตเตอร์ไฟนะฟาร์มเดี๋ยวมาดูในเกมว่าจะเป็นยังไงครับผมครับตอนนี้ผมก็ออกเป็นของฟาร์มนะตอนนี้ก็ออกคันธนูนะครับเดี๋ยวผมจะออกแบบฟาร์มใหญ่นะเดี๋ยวผมจะเอาทางด้านของอาป่าบนก่อนนะป่าซ้ายก่อนเดี๋ยวลงไปล่างเวล4จะได้เอามังกรเลยนะครับตอนนี้ยอนเขาก็อยู่กลางนะสบายๆครับแนะนำบัตเตอร์ไฟอย่ารีบเข้าไปบวกนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่พึ่งของอย่างมากนะครับต้นเกมเนี่ยให้ฟาร์มไปก่อนนะฟาร์มจนเกิดจนได้ของก่อนนะแล้วค่อยเข้าไปบวกนะครับคุณเข้าไปก็มีแต่ตายกับตายนะแต่ถ้าคุณเล่นเทพแล้วนะเวล3จะเข้าไปบวกก็ได้นะแต่ผมไม่เทพไงผมจะฟาร์มไปก่อนนะครับโอเคฮะไม่เก็บแล้วมูราดครับมานะมูราดเขานะเก็บทาร่าเลย15 วิมังกรเกิดครับล่างมาหลอดด้วยเดี๋ยวผมเห็นมูราดเขาแวบๆนะเมื่อกี้6 วิครับมังกรนะผมรอเขาเปิดมังกรก่อนนะทาร่าโดดใส่เลยเหรอโอเคฮะโหมาหลอดมาผมว่าแล้วไงนี่นะโอเคฮะใจเย็นครับน่าจะได้มังกรอยู่แต่มูราดเขาหายไปนะรอลาดเปล่าโอเคฮะได้มังกรครับโหย้อนวิ่งเข้าป้อมไปนะเดี๋ยวอึ๊บได้นะได้นะไหลนะครับไหลนะบัตเตอร์ไฟไหลนะเรียบร้อยครับเก็บ2นะแล้วมูลาดมาอ้าวไปไหนไปไหนไปไหนเรียบร้อยครับจะเห็นว่าบัตเตอร์ไฟเนี่ยถ้าเกิดฆ่าได้หรือว่ามีคนตายในไฟนะมันจะเรียนติรัวๆนะครับนี่ข้อดีของบัตเตอร์ไฟนะแต่ข้อเสียคือเข้าไปแล้วออกไม่ได้นะครับไม่มีสกิลหนีนั่นเองนะอันติสกิลว่าวนะ
ามว่าทำไมผมไม่ใช้มานาถึงเอาบัฟฟ้านะประเด็นเดียวครับได้ตังค์ไม่มีอะไรมากนะเอาไปเถอะแล้วก็กันเขามาเอาด้วยนะครับตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะตอนนี้ทีมเราก็ได้มังกรด้วยแล้วก็สกอร์นำด้วยนะแล้วตรงกลางมูลากับทาร่านะเหมือนทาร่าเราจะบางๆหรือเปล่าย้อนว่าไงไม่รุ่นได้เปล่าไหลแน่ครับไหลแน่ฮะไหลแน่ไงไหลแน่ครับดับเบิลคิวไปจังหวะนี้แล้วมาไงเรียบร้อยฮะซิลเข้ามาไม่ดูเรียบร้อยฮะมาไงครับโอเคครับได้ป้อมด้วยนะตอนนี้ก็มาฟาร์มป่าบ้างเขานะเพื่อให้ตัวป่าเขาเล่นยากขึ้นนะครับมังกรใหญ่อื่นแล้วนะครับเดี๋ยวผมเอาบัฟมังกรเล็กก่อนเพื่อเลือดเด้งรัวๆนะครับโอเคฮะแล้วมาหลอดกับมูราดอยู่กลางเอาวัยรุ่นจะเอาเราเหรอเดี๋ยวออกจากตรงนี้ก่อนกระโดดใส่ตัวบางฮะแล้วไหลแน่ครับแข็งไงไหลแน่ครับเรียบร้อยฮะเรียบร้อยครับทริปเปิลคิวนะจังหวะนี้อ๋อสกิลว่าวอีกแล้วนะตอนนี้ทีมเราได้เปรียบเยอะนะครับเล่นสบายๆแล้วนะแล้วตรงกลางได้อยู่นะเอาตัวบางก่อนครับล้วงหลังนะหน้าที่ของเราแล้วนี่ไหลครับไหลนะลุมดิมาลุมดิมามาเรียบร้อยครับเก็บหมดนะทริปเปิลคิวไม่ได้มาตบไก่โชว์ว่าอะไรนะตอนนี้แรงผมก็โกด1แล้วนะเพราะว่ามันเพิ่งรีแรงไปไงจะขึ้นแพลตินัมแล้วนะครับก็ถือว่าเจอคนโหดอยู่นะแต่ว่าผมไม่ได้เล่นบัตนานเลยด้วยนะแต่ก็แน่นอนนะเอาฮานะครับโอ้เหมือนจะเล่นผมไงมันจะเล่นผมกันอย่างเดียวเลยรอจังหวะครับไม่มีตัวบางเลยเอามูลาดมาโอ้โหครับตายนะจังหวะนี้แต่ก็เพื่อนเราน่าจะได้อยู่นะโอเคครับได้อยู่นะเอาแล้วยอนตายรูบูว่าไงพอได้ปะเนี่ยเราเปิดอันติแล้วตีดิเพื่อนโอเคฮะได้นะน่าจะย้อนเป้าโอ้โหไม่ได้ตอนนี้ก็ไปเก็บมังกรก่อนนะเงินเราก็นำเยอะนะนำเป็น 3,000 เลยอะน่าจะไม่มีอะไรยากนะเอาแล้วไปไถ่กำแพงเล่นอีกโอเคครับเดี๋ยวเก็บมังกรก่อนนะเอาชัวร์ๆนะเพื่อให้ของนำไปเลยนะโอเคครับน่าจะได้มังกรนะช็อตนี้เรียบร้อยได้มังกรครับตอนนี้ผมก็ออกโอมิอาร์มเลยนะแล้วย้อนหลงอ่ะเพื่อนหลงอ่ะอย่าหลงนะเดี๋ยวแล้วมาหลดช็อตเข้ามาครับเอาตัวบางก่อนผมหลงแล้วตอนนี้ผมหลงแล้วอ๋อได้นะ
ได้นะไหลครับไหลครับไหลฮะมูลาดโอ้โหมูลาดว่าไงปามเรียบร้อยครับให้เขาไปนะเลือดเขาไม่มีด้วยตอนนี้ก็เล่นสบายแล้วครับไม่ต้องซีเรียสอะไรนะเข็มได้เปรียบอย่างมากครับเจ้ามังกรเฮ้ยเจ้าคองเลยเหรอเอาดิมาครับเอาดักไซเยอร์นะตอนนี้เรียบร้อยฮะได้คองนะตอนนี้ผมก็ออกเป็นเขียวหมอกแล้วโอ้โหเพื่อนเอาดิถอยก่อนนะตอนนี้ถอยก่อนนะใจเย็นฮะหมดครับเก็บหมดครับเดี๋ยวดันป้อมเลยดีกว่านะโอเคครับป้อมแตกนะดันต่อเลยครับเก็บย้อนก่อนเก็บเอาย้อนก่อนไงน่าจะจบได้นะจังหวะนี้เรียบร้อยครับจบครับเล่นเอาฮานะครับก็MVP นะครับผมไม่ได้จับมานานแล้วนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแล้วก็นี่นะฆ่าไป17ตัวนะครับคิวไปตาย1ตัวแล้วก็แอสซิสต์9นะแล้วก็รูนที่ผมใช้เนี่ยเป็นรูนเจาะเกราะนะรูนเจาะเกราะร้อยนะครับรูนป่าบัตเตอร์ไฟประมาณนี้เลยนะเจาะเกราะร้อยเลยนะครับแรงอยู่นะครับก็โอเคครับสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ